จอมทัพเป็นชายหนุ่มรูปร่างบึกบึนแบบชายชาติทหารเขาเกิดในครอบครัวที่มีฐานะปานกลางพ่อกับแม่ของเขานั้นเป็นคนบ้านนอกและมีอาชีพทำนาถึงแม้จะมีที่นาไม่มากมายนักที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษแต่ก็เพียงพอในการทำมาหากินตามประสาคนบ้านนอกในตอนที่เขาคลอดออกมาได้ไม่นานแม่ของเขาก็ล้มป่วยและตายจากไปเขาเติบโตขึ้นมาด้วยการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนจากผู้เป็นพ่อจนกระทั่งโตเป็นหนุ่มและเป็นเรี่ยวแรงสำคัญของครอบครัวในการทำนาที่มีอยู่10 กว่าไร่จอมทัพตั้งใจทำมาหากินช่วยงานในไร่นาอย่างเต็มที่พ่อของเขาเลยยกที่นา10 กว่าไร่นั้นให้กับจอมทัพทั้งหมดและกลับไปทำหน้าที่ที่เคยทำมาตลอดในวัยหนุ่มนั่นก็คือการเป็นสับปเหร่อให้กับวัดของหมู่บ้านเมื่อว่างจากการทำไร่นาจอมทัพก็มักจะเข้าวัดและทำงานในวัดด้วยความขยันขันแข็งเขาเรียนรู้การช่วยงานในวัดจากผู้เป็นพ่อบ่อยครั้งที่เขาเป็นลูกมือให้กับพ่อเรียนรู้การเป็นสับปเหร่อตั้งแต่ขั้นตอนแรกเมื่อมีคนตายในหมู่บ้านจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเมื่อนำศพขึ้นเผาและเก็บเท่ากระดูกในวันรุ่งขึ้นจอมทัพเรียนรู้การเป็นสับปเหร่อจนชำนาญงานและบางครั้งก็ทำแทนพ่อได้ด้วยเขาเคยถามพ่อเกี่ยวกับชื่อของตัวเองว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงตั้งชื่อให้ว่าจอมทัพทั้งที่เขาเป็นแค่ลูกชาวนาพ่อของเขาบอกว่าตอนที่แม่คลอดเขาแล้วพาเขาไปหาหลวงปู่ที่วัดหลวงปู่ก็ให้ชื่อนี้มาและบอกว่าเขาต้องชื่อนี้เท่านั้นเพราะชะตาชีวิตของเขานั้นแตกต่างจากคนอื่นๆจอมทัพก็ได้แต่แปลกใจเพราะเขาไม่เห็นว่าตัวเขานั้นจะแตกต่างจากคนอื่นอย่างไรยังคงเป็นคนบ้านนอกคอกนาทำมาหากินเป็นชาวไร่ชาวนาแล้วก็เข้าวัดเข้าวาเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปจอมทัพนั้นชอบอยู่กับพ่อมากเพราะพ่อมีเรื่องเล่ามากมายโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับยมทูตที่มารับดวงวิญญาณของคนที่ใกล้จะตายพ่อของเขายืนยันว่ายมทูตมีอยู่จริงและทุกคนเมื่อใกล้จะสิ้นลมและตายไปก็จะได้พบกับยมทูตเดินทางไปนรกภูมิพร้อมกับยมทูตที่มาคอยรับดวงวิญญาณไปส่งที่ปากทางแดนนรกพ่อของเขาจะเล่าเรื่องยมทูตให้ฟังอยู่เสมอด้วยเพราะเขาเป็นผู้ชายและอยู่กับพ่อที่เป็นสัปเหร่อแถมยังเป็นลูกมือให้พ่อในการทำพิธีต่างๆเกี่ยวกับศพจนถึงยกศพขึ้นเผานั่นทำให้จอมทัพไม่กลัวผีไม่กลัววิญญาณและเชื่อว่ายมทูตมีจริงโดยความรู้สึกส่วนตัวของเขานั้นเขารู้สึกชื่นชมยมทูตและคิดว่ายมทูตเป็นผู้ที่มีหน้าที่ที่น่ายกย่องจอมทัพยังคงใช้ชีวิตประจำวันตามปกติเมื่อเสร็จจากงานไร่นาก็เข้าวัดจนเขาอายุได้20 ปีก็พบรักกับสาวต่างหมู่บ้านชื่อสาวิตรีสาวิตรีนั้นเป็นลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านของอีกหมู่บ้านหนึ่งเธอเป็นผู้หญิงเรียบร้อยอ่อนหวานทั้งสองพบเจอกันในงานวัดแห่งหนึ่งเมื่อจอมทัพเห็นหน้าสาวิตรีในครั้งแรกเขาก็ตกหลุมรักเธอทันทีและสาวิตรีก็ดูมีไมตรีให้กับจอมทัพเช่นกันทั้งคู่คบหากันได้ประมาณ1 ปีจึงตกลงแต่งงานกันหลังแต่งงานกันแล้วสาวิตรีได้ย้ายมาอยู่กับจอมทัพและช่วยกันทำนาปลูกข้าวเพื่อเก็บเงินไว้สำหรับลูกๆให้ได้เล่าเรียนในชั้นสูงๆแต่ผ่านไป2 ปีแล้วทั้งคู่ก็ยังไม่มีลูกด้วยกันสาวิตรีนั้นเริ่มคิดมากและโทษตัวเองที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงจนเป็นสาเหตุทำให้มีลูกไม่ได้จอมทัพก็ได้แต่ปลอบใจเธอและบอกว่าถึงแม้จะไม่มีลูกเราก็จะอยู่ด้วยกันดูแลกันและกันไปจนแก่เฒ่าแม้สาวิตรีจะรู้สึกดีกับคำปลอบใจของสามีแต่เธอก็ยังรู้สึกผิดที่มีลูกไม่ได้จอมทัพเลยพาเธอไปเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมและคอยช่วยงานในวัดเท่าที่จะทำได้ส่วนเขานั้นยังคงเป็นผู้ช่วยพ่อทำหน้าที่สับปเหร่อเหมือนเช่นเดิมเพราะยังไม่มีลูกและข้าวในนาก็งอกงามจอมทัพขายข้าวแต่ละครั้งก็ได้เงินคราวละมากๆเขาเลยนำเงินไปบริจาคและทำบุญที่วัดอยู่เสมอๆในปีถัดมา
เขารวบรวมเงินที่ขายข้าวได้แล้วนำไปทำบุญให้กับทางวัดที่กำลังจะสร้างโบสถ์หลังใหม่แทนหลังเก่าที่เล็กและเริ่มผุพังไปตามกาลเวลาจอมทัพและสาวิตรีรู้สึกมีความสุขมากกับการทำบุญในครั้งนี้เพราะนอกจากการนำเงินไปทำบุญเพื่อสร้างโบสถ์แล้วจอมทัพยังลงแรงช่วยสร้างโบสถ์และเชิญชวนชาวบ้านที่ว่างจากการทำนาให้มาช่วยกันสร้างโบสถ์อีกด้วยเมื่อสร้างโบสถ์จนใกล้จะแล้วเสร็จพ่อของเขาก็ล้มป่วยด้วยวัยชราเขาและสาวิตรีช่วยกันดูแลพ่อจนลมหายใจสุดท้ายซึ่งก่อนจะสิ้นลมพ่อของเขามีดวงตาเหม่อลอยจับมือเขาไว้แน่นสองมือไขว่คว้าอากาศและมองไปที่ปลายเท้าเมื่อจอมทัพหันไปมองที่ปลายเท้าตามพ่อเขาก็เห็นร่างอันใหญ่โตผิวสีแดงและในมือถือคทาร่างนั้นนุ่งโจงกระเบนและสวมสร้อยสังวาลบนหัวมีมงกุฎรูปทรงแปลกตาจอมทัพไม่ได้ตกใจเลยแม้แต่น้อยและคิดว่านี่คงเป็นยมทูตที่พ่อเขาเคยเล่าให้ฟังอยู่ตลอดจอมทัพที่นั่งคุกเข่าจับมือพ่ออยู่ก็ก้มหัวให้กับผู้ที่ยืนอยู่ปลายเท้าพ่อและยมทูตก็ก้มหัวให้เขาเช่นกันจอมทัพทำหน้าที่สับปะเหร่อและนำศพพ่อขึ้นเผาบนเชิงตะกอนหลังจากงานศพของพ่อได้ไม่นานสาวิตรีก็ล้มป่วยและตายจากเขาไปอีกคนการจากไปของเมียรักทำให้เขาเศร้าซึมอยู่นานแล้วเขาก็ตัดสินใจขายบ้านและที่นานำเงินทั้งหมดที่ได้มาทำบุญให้แก่วัดและขออาศัยอยู่ในวัดจนอายุย่างเข้า35 ปีคืนหนึ่งจอมทัพนอนหลับและสิ้นลมไปเฉยๆโดยที่พระในวัดและชาวบ้านไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเป็นอะไรตายเมื่อถึงวันเผาศพของเขานั้นชาวบ้านที่มาร่วมงานศพไม่มีใครเห็นเลยว่ามีผู้ชายร่างใหญ่โตตัวสีแดงถือคทายืนคู่กับวิญญาณของจอมทัพที่อยู่ไม่ไกลจากเชิงตะกอนสักเท่าไหร่นักขณะที่จอมทัพก็กำลังยืนมองควันไฟที่ลอยม้วนขึ้นด้านบนพร้อมกับร่างของเขาที่เริ่มมอดไหม้เขายิ้มออกมาและพยักหน้าให้ผู้ชายร่างใหญ่นั้นซึ่งเขาเคยเห็นตรงปลายเท้าของพ่อเมื่อนานมาแล้วข้าพร้อมแล้วท่านยมทูตนำข้าไปเถอะจอมทัพรู้สึกว่าได้หายวับและไปโผล่อยู่ที่ปากทางเข้าที่ไหนสักแห่งที่นั่นมีแสงส่องสว่างเป็นทางยาวเข้าไปด้านในเจ้าจงเดินตามไปเส้นทางนั้นข้าส่งเจ้าได้แค่นี้ยมทูตที่มาส่งวิญญาณของจอมทัพที่ปากทางแดนนรกก็หายวับไปทันทีและวิญญาณของจอมทัพได้เดินลึกเข้าไปตามเส้นทางที่ว่านั้นจนโผล่ไปเจอกับผู้ชาย2 คนที่มีเนื้อตัวสีดำนุ่งโจงกระเบนสีแดงหน้าตาถมึงทึงยืนถือคทาอยู่ทั้ง2 คนนั้นเดินมาประกบจอมทัพและพาเขาหายวับไปทันทีแล้ววิญญาณของจอมทัพก็ไปโผล่อยู่ด้านหน้าบัลลังก์ของท่านยมพบาลท่านยมพบาลสังเกตลักษณะของวิญญาณที่นั่งคุกเข่าอยู่ด้านหน้านั้นเขาไม่มีวี่แววตื่นกลัวหวาดกลัวหรือสงสัยในสิ่งใดๆเลยซึ่งแตกต่างจากวิญญาณของมนุษย์คนอื่นๆที่พอมาถึงหน้าบัลลังก์จะตัวสั่นงันงกหวาดกลัวเสียเต็มประดาท่านยมพบาลบนบัลลังก์นั่งพิจารณาและเห็นถึงผลบุญมากมายที่ชายผู้นี้ได้กระทำไว้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์และอย่างรู้ภายในจิตวิญญาณของมนุษย์ผู้นี้ได้ว่าเขาต้องการสิ่งใดเจ้าต้องการเป็นยมทูตหรือใช่แล้วท่านข้าจะเป็นได้หรือไม่จอมทัพตอบท่านยมพบาลออกไปและถามท่านยมพบาลด้วยความไม่แน่ใจท่านยมพบาลก็นั่งพินิจพิเคราะห์วิญญาณของจอมทัพด้วยความประหลาดใจด้วยผลบุญมากมายที่เขาทำไว้นั้นสามารถหลุดพ้นจากนรกได้ทันทีจะขอกลับไปเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ยังได้หรือไปเก็บเกี่ยวผลบุญในสวรรค์ชั้นฟ้าก็ย่อมได้แต่วิญญาณเจ้ามนุษย์ผู้นี้กลับร้องขอการเป็นยมทูตทำไมเจ้าถึงต้องการเป็นยมทูตข้าแค่อยากทำหน้าที่ส่งดวงวิญญาณของมนุษย์มาที่นี่และถ้ามีโอกาส
ข้าก็อยากบอกกล่าวให้มนุษย์ทำความดีให้มากขึ้นท่านยมพบาลให้จอมทัพได้เป็นยมทูตตามต้องการและส่งจอมทัพไปเรียนรู้การเป็นยมทูตเพื่อให้รู้ขอบข่ายหน้าที่ของตนเองพร้อมกับให้สิทธิพิเศษในการเป็นยมทูตแก่จอมทัพนั่นคือสามารถไปตรงไหนก็ได้ในโลกมนุษย์และสามารถเข้าสู่แดนนรกภูมิได้ตลอดเวลาเมื่อจอมทัพเรียนรู้การเป็นยมทูตจนหมดแล้วเขาก็กลับไปยังโลกมนุษย์และใช้ชีวิตเหมือนเช่นมนุษย์ทั่วไปคอยสอดส่องดูแลวิญญาณเร่ร่อนไม่ให้ไปรบกวนมนุษย์นำวิญญาณคนตายไปส่งที่นรกภูมิรวมทั้งคอยตักเตือนมนุษย์ที่หลงผิดให้กลับใจใหม่และหมั่นทำความดีจอมทัพเป็นยมทูตที่ค่อนข้างพิเศษเพราะเขาไม่ได้เป็นยมทูตที่มีเนื้อตัวสีแดงหน้าตาดุดันนุ่งโจงกระเบนแต่เขาเป็นเหมือนมนุษย์ทั่วไปแต่งกายตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆในโลกมนุษย์และมีใบหน้าที่อ่อนโยนนิ่งสงบด้วยพระรูปลักษณ์เช่นนี้ทำให้เขาสามารถเข้าใกล้มนุษย์ได้ง่ายและบอกกล่าวสั่งสอนได้โดยที่มนุษย์ไม่หวาดกลัวจอมทัพทำหน้าที่ยมทูตมาได้200 ปีแล้วเขาวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์กับแดนนรกจนเป็นกิจวัตรนำพาดวงวิญญาณดวงแล้วดวงเล่ากลับไปยังนรกภูมิยิ่งนับวันก็จะมีผู้คนตกนรกมากขึ้นและในโลกมนุษย์นั้นมีคนทำความดีน้อยลงทุกวันแก่งแย่งชิงดีกันและทำร้ายกันไม่เว้นแต่ละวันยมทูตจอมทัพเหน็ดเหนื่อยใจกับมนุษย์เพราะยิ่งยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปมีความก้าวหน้ามากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นความดีในตัวมนุษย์ลดน้อยลงทุกทีแต่ยมทูตจอมทัพก็ยังคงทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่และในช่วงการเป็นยมทูตของเขานั้นยมทูตจอมทัพมีสิ่งหนึ่งที่เขาปรารถนาและตามหามาตลอดคือเขาอยากเจอเมียรักแต่เขาแปลกใจมากเพราะตลอด200 ปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยเจอสาวิตรีเลยเขาปรารถนาจะเจอเธอสักครั้งหนึ่งแต่ด้วยสิทธิอำนาจของเขานั้นไม่สามารถรู้ได้ว่าวิญญาณของมนุษย์แต่ละคนได้ไปเกิดเป็นสิ่งใดและอยู่ที่ไหนมีเพียงท่านยมพบาลเท่านั้นที่รู้ทุกอย่างและเขาก็ไม่กล้าเอ่ยถามเพราะคิดว่าคงไม่สมควรเขาเลยได้แต่เฝ้ารอว่าสักวันหนึ่งคงจะได้เจอกับผู้หญิงที่เขารักอีกครั้งการใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ของยมทูตจอมทัพนั้นไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของเขาเขาเป็นเหมือนบุคคลลึกลับบางคนที่ดวงยังไม่ถึงคาดก็อาจจะได้เจอกับเขาถ้าเขาอยากให้เจอบางคนอาจได้นั่งพูดคุยกับเขาถกปัญหาบ้านเมืองด้วยกันหรือนั่งพูดคุยเรื่องสัพเพเหระแต่ก็เป็นเพียงแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นหลังจากนั้นก็จะไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนเพราะเขาเป็นยมทูตในรูปของมนุษย์ที่เป็นกายทิพย์เขาไม่รู้สึกหิวไม่รู้สึกอิ่มไม่รู้สึกเหนื่อยและจะพาตัวเองไปอยู่ตรงไหนก็ได้ตามที่อยากจะไปณโลกในยุคปัจจุบันแถบชานเมืองหลวงมีบ้านทรงไทยที่ปลูกอยู่ริมแม่น้ำและอยู่ไม่ไกลจากวัดมากนักมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวกำลังเดินช้าๆโดยใช้ไม้เท้าค้ำยันไปตลอดทางในมืออีกข้างมีตะกร้าใบเล็กๆใส่ดอกไม้ธูปเทียนเธอเดินช้าๆมองตรงไปข้างหน้ายมทูตจอมทัพที่กำลังจะเคลื่อนตัวผ่านไปนั้นก็หยุดชะงักและปรากฏร่างต่อหน้าหญิงสาวคนนั้นเมื่อยมทูตจอมทัพเห็นใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นก็ยิ้มกว้างออกมาแม้ตัวเขาเองก็ยังแปลกใจในรอยยิ้มนั้นเป็นเวลา200 กว่าปีแล้วที่เขาไม่เคยยิ้มแบบนี้เพราะเขาดีใจที่ได้พบกับคนที่เขาตามหาเขาแล้วสาวิตรีจริงๆด้วยหญิงสาวตรงหน้านั้นหยุดเดินและยืนนิ่งอย่างระมัดระวังตัวสายตาที่จ้องมองมาข้างหน้านั้นดูน่าแปลกจนยมทูตจอมทัพต้องพิจารณาดูดีๆถึงได้รู้ว่าเธอตาบอดและเขาเพิ่งนึกออกว่าทำไมเขาต้องแวะผ่านมาทางนี้เพราะในอีก3 วันข้างหน้าเขาจะต้องมารับดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ยมทูตจอมทัพมองหญิงสาวตรงหน้าอย่างเห็นใจเธอมีผลบุญที่ได้ทำเอาไว้
แต่อายุสั้นและจะต้องตายในวัยสาวเหมือนตอนที่เป็นเมียของเขายมทูตจอมทัพเดินเข้าไปใกล้สาวิตรีและยกมือขึ้นแตะที่ไหล่หญิงสาวสะดุ้งทำท่าจะถอยหนีแต่สัมผัสที่ไหล่นั้นทำให้เธอรู้สึกคุ้นเคยและรู้สึกอบอุ่นใจอย่างน่าประหลาดเธอยืนนิ่งเอียงคอพร้อมกับสีหน้าครุ่นคิดเธอใช้สัมผัสพิเศษที่มีมาตั้งแต่กำเนิดโดยการสูดกลิ่นและเงี่ยหูฟังบางอย่างและเธอก็ได้รู้ว่าผู้ที่แตะไหล่เธออยู่นี้เป็นใครแต่แค่ไม่รู้ว่าเขาเคยเป็นคู่ชีวิตของเธอเมื่อครั้งอดีตชาติถึงเวลาของฉันแล้วเหรอคะท่านใช่อีก3 วันข้าจะมาพบเจ้าเมื่อได้พบกับเมียรักแล้วยมทูตจอมทัพรู้สึกได้ถึงความคิดของตัวเองที่เปลี่ยนไปแม้จะไม่ใช่ยมพบาลแต่เขาก็พอจะสัมผัสได้ว่าสาวิตรีคนนี้มีผลบุญมากมายที่ได้สั่งสมไว้และชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายที่เธอจะอายุสั้นเขาครุ่นคิดบางอย่างอยู่จนกระทั่งครบ3 วันแล้วก็กลับไปหาสาวิตรียมทูตจอมทัพนำวิญญาณของเธอไปยังนรกภูมิเขาเดินไปส่งดวงวิญญาณของสาวิตรีจนถึงหน้าบัลลังก์ของท่านยมพบาลและคุกเข่านั่งลงเคียงข้างเธอเขามีบางอย่างอยากจะทูลบอกกับท่านยมพบาลแต่ยังไม่กล้าหากแต่ท่านยมพบาลนั้นได้รู้ถึงความคิดของยมทูตจอมทัพแล้วถึงเวลาของเจ้าทั้ง2 คนแล้วขอบใจเจ้ามากจอมทัพที่คอยเป็นกำลังให้ข้าทำหน้าที่ส่งดวงวิญญาณมายังนรกภูมิตลอด200 ปีที่ผ่านมาเจ้าทำงานได้อย่างดีเยี่ยมและเจ้าจะได้ในสิ่งที่เจ้าต้องการเมื่อท่านยมพบาลพูดจบวิญญาณของสาวิตรีก็สลายหายไปและร่างของยมทูตจอมทัพก็เลือนหายไปเช่นเดียวกันณเมืองหลวงในยุคปัจจุบันเสียงร้องอูแวอูแวของเด็กแรกเกิดดังออกมาจากบ้าน2 หลังเด็กน้อยชายหญิงก็เติบโตขึ้นตามกาลเวลาจนกระทั่งเป็นหนุ่มสาวและได้พบเจอกันในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งสาวิตรีเพิ่งเข้ามาเป็นน้องใหม่ในรั้วมหาวิทยาลัยและจอมทัพนั้นเป็นรุ่นพี่ในคณะครั้งแรกที่ทั้งสองได้พบสบตากันต่างก็ส่งยิ้มให้กันเหมือนคนคุ้นเคยกันมานานจอมทัพและสาวิตรีตกลงเป็นแฟนกันเมื่อเรียนจบและมีหน้าที่การงานที่มั่นคงทั้งสองก็ได้แต่งงานกันจนกระทั่งมีลูกด้วยกันถึง3 คนและอยู่ดูแลกันจนแก่เฒ่า